ในช่วงต้นของภาพยนตร์อเมริกันชื่อ Top Gun Maverick ที่ออกฉายในปี 2022 มีฉากที่ทอมครูซขับเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงที่ชื่อ Dark Star ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าการออกแบบของเครื่องบินลำนี้ได้รับการสร้างขึ้นโดยทีมวิศวกรของ Lockheed Martin ปรากฏว่าเครื่องบินความเร็วที่มีรูปร่างคล้ายกับ Dark Star ในภาพยนตร์คือ SR-72 Dark Starที่บินด้วยความเร็ว6 มัคซึ่งคาดว่าจะทำการบินทดสอบครั้งแรกในปี 2025 ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับ SR-72 Dark Star ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นต่อจาก SR-71 ที่กำลังพัฒนาโดย Lockheed Martin กันค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้เมื่อพูดถึงเครื่องบินทางทหารที่น่าประทับใจที่สุดเท่าที่เคยพัฒนามา SR-71 Blackbird ที่ถูกพัฒนาในช่วงทศวรรษ 1960 มักจะอยู่ติดอันดับต้นๆเสมอ SR-71 Blackbird เริ่มพัฒนาขึ้นหลังจากเครื่องบิน U-2C Dragon Lady ถูกยิงตกในน่านฟ้าของโซเวียตโดยขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานในปี 1960เหตุการณ์การยิงตกของ U-2 นี้เป็นสัญลักษณ์ของความยากลำบากในการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเหนือดินแดนของศัตรู เนื่องจากความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของเรดาร์และเทคโนโลยีขีปนาวุธ ความจริงแล้ว CIA ของสหรัฐซึ่งกำลังรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับระบบป้องกันภัยทางอากาศของโซเวียตทราบดีว่าจำเป็นจะต้องมีเครื่องบินลาดตระเวนรุ่นใหม่ที่มาทดแทน U-2ดังนั้นในช่วงปลายปี 1957 จึงได้มอบหมายให้ Lockheed Martin พัฒนาเครื่องบินลาดตระเวนลำใหม่ภายใต้รหัสลับ Archangel โครงการนี้ได้รับการตั้งชื่อโดยสืบเนื่องจากโครงการพัฒนา U-2 ที่ชื่อ Angel โดยโครงการพัฒนาเครื่องบินลาดตระเวนลำใหม่นี้ดำเนินการภายใต้การนำของ Kelly Johnson นักพัฒนาเครื่องบินในตำนานและผู้นำทีม Skunk Works ของ Lockheed Martin ที่ตั้งอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียเป้าหมายคือการสร้างเครื่องบินที่สามารถบินได้เร็วกว่าที่ระดับความสูงที่สูงกว่าและมีความสามารถในการหลบหลีกเรดาร์มากกว่า U-2 โดยเริ่มจากแบบร่าง A1 และมีการพัฒนาแบบร่างต่างๆอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งหลังจากการประชุมกับ CIA ในเดือนมีนาคม 1959 ได้มีการอนุมัติแบบร่างที่ 12 ซึ่งรวมถึงข้อกำหนดในการลดพื้นที่หน้าตักเรดาร์ลง 90% และจากนั้น A12 ก็ถือกำเนิดขึ้นสำหรับ A12 นั้นได้ใช้ไทเทเนียมเพื่อทนต่อความร้อนที่เกิดจากการบินด้วยความเร็วสูงในขณะนั้นผู้ผลิตไทเทเนียมคุณภาพดีมีเพียงรายเดียวคือสหภาพโซเวียตทีม Skunk Works จะต้องก่อตั้งบริษัทเพื่ออำพรางเพื่อลักลอบนำเข้าไทเทเนียมโดยแอบอ้างว่าเป็นอุปกรณ์ผลิตไม้กอล์ฟเพื่อนำมาใช้ในการสร้างเครื่องบินลาดตระเวน A12อย่างไรก็ตามเมื่อประธานาธิบดีไอเซนฮาวเวอร์กังวลถึงความขัดแย้งทางการเมืองที่อาจเกิดขึ้นจากการลาดตระเวนในน่านฟ้าโซเวียตจึงได้ประกาศยุติภารกิจการลาดตระเวนในน่านฟ้าของโซเวียตต่อมาประธานาธิบดีเคนเนดีก็สนับสนุนนโยบายนี้ส่งผลให้ A12 ไม่ได้ถูกใช้ในภารกิจลาดตระเวนในน่านฟ้าของโซเวียตโดยตรงแต่กลับถูกใช้ในการลาดตระเวนบริเวณชายแดนและน่านฟ้าของประเทศต่างๆโดยเฉพาะในเวียดนามและเกาหลีเหนือจนกระทั่งภารกิจสุดท้ายเหนือน่านฟ้าเกาหลีเหนือในปี 1968 ในขณะนั้นเคลลี่จอห์นสันจาก Skunk Works ผู้พัฒนา A12 ได้คำนึงถึงแบบจำลองที่หลากหลายของเครื่องบินที่สามารถปฏิบัติภารกิจอื่นๆนอกเหนือจากการลาดตระเวนเช่นการสกัดกั้นและภารกิจทิ้งระเบิดเขาได้ตั้งชื่อแพลตฟอร์มใหม่ที่พัฒนามาจาก A12 ว่า R12 ซึ่งต่อมากลายเป็น SR-71 Blackbird SR-71 Blackbird ติดตั้งเซ็นเซอร์ที่ล้ำหน้ากว่า A12 ทำให้สามารถเก็บรวบรวมทั้งภาพและสัญญาณข้อมูลได้พร้อมกันนอกจากนี้ยังมีห้องนักบินแบบ2ที่นั่งและสามารถบรรทุกเชื้อเพลิงได้มากขึ้นอย่างไรก็ตามเมื่องานลาดตระเวนเชิงยุทธศาสตร์ถูกโอนจาก CIA ไปยังกองทัพอากาศสหรัฐและกองทัพอากาศได้เลือก SR-71 Blackbird A12 จึงยุติการผลิตและ SR-71 ก็ปรากฏตัวขึ้นแต่การปรากฏตัวของดาวเทียมลาดตระเวนเริ่มตั้งคำถามถึงคุณค่าเชิงยุทธศาสตร์ของเครื่องบินลาดตระเวนทางอากาศและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษากองบิน SR-71 ก็กลายเป็นประเด็นสำคัญตามรายงานระบุว่าค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงของ Blackbird ในปี 1989 อยู่ที่ประมาณ $200,000 และหากคำนวณตามอัตราค่าเงินในปี 2023 จะอยู่ประมาณ $424,000 ต่อชั่วโมง
อย่างไรก็ตามหลังสงครามเย็นสิ้นสุดลงเมื่องบประมาณของกองทัพอากาศสหรัฐถูกตัดลง SR-71 Blackbird ก็ถูกปลดประจำการแล้วค่อยๆหายไปจากประวัติศาสตร์เมื่อความสามารถในการตรวจจับเครื่องบินพรางตัวโดยใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศและดาวเทียมวงโคจรต่ำมีประสิทธิภาพมากขึ้นแนวคิดความเร็วคือสเตลก็กลับมามีความสำคัญอีกครั้งด้วยเหตุนี้หลายประเทศจึงลงทุนในเทคโนโลยีความเร็วเหนือเสียงส่งผลให้เกิดการพัฒนาขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงขึ้นและในสงครามอากาศในอนาคตความเร็วและระยะปฏิบัติการของเครื่องบินจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญบริษัท Lockheed Martin ของสหรัฐเป็นผู้บุกเบิกในการพัฒนาเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงก่อนใครโดยในปี 2007 เริ่มมีข่าวหรือว่าบริษัทกำลังพัฒนาเครื่องบินที่สามารถบินด้วยความเร็ว6 มัคหรือ6เท่าของความเร็วเสียงและในปี 2013 บริษัท Lockheed Martin ได้ออกมายอมรับอย่างเป็นทางการถึงโครงการพัฒนา SR-72 ซึ่งรู้จักกันในนามของลูกชายของ Blackbird ตามที่บริษัท Lockheed Martin แถลง SR-72 จะมีขนาดใกล้เคียงกับ SR-71 สามารถปฏิบัติการที่ความสูงกว่า 27 กิโลเมตรด้วยความเร็ว 6 มัคและมีเป้าหมายในการพัฒนาให้ตรวจจับด้วยเรดาร์สมัยใหม่ได้ยากที่สุดบริษัทระบุว่าเครื่องบินลำนี้จะสามารถเก็บข้อมูลข่าวกรองลาดตระเวนบรรทุกอาวุธโจมตีความเร็วเหนือเสียงเพื่อโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ได้ความเร็ว6 มัคเทียบเท่ากับ 7,344 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งคิดเป็นระยะทางประมาณ1 ใน 5ของเส้นรอบวงโลกประมาณ 40,000 กิโลเมตรนั่นหมายความว่าถ้าตามทฤษฎีแล้วสามารถโจมตีได้ทุกที่บนโลกภายใน1 ชั่วโมงอย่างไรก็ตามการทำให้เป้าหมายนี้เป็นจริงนั้นยังมีอุปสรรคมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเครื่องยนต์ขณะนี้เครื่องยนต์สำหรับการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงที่ใช้คือเครื่องยนต์ Scramjet ซึ่งพัฒนามาจากเครื่องยนต์ Ramjet และเครื่องยนต์ Scramjet โดยทั้งหมดจะต้องใช้เครื่องช่วยเร่งความเร็วคล้ายกับจรวดบูสเตอร์ในช่วงแรกเครื่องบินรบที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียงมักใช้เครื่องยนต์ Scramjet ซึ่งทฤษฎีสามารถทำด้วยความเร็วถึง15 มัคปัจจุบันมีการวิจัยเครื่องยนต์แบบคู่และเครื่องยนต์แบบไฮบริดที่สามารถเร่งความเร็วจนกระทั่งเครื่องยนต์ Scramjet ทำงานได้ตามรายงานระบุว่าบริษัท Lockheed Martin ได้ร่วมมือกับบริษัท Aerojet Rocketdyne มาตั้งแต่ปี 2006 เพื่อพัฒนาระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่ผสานระหว่างเครื่องยนต์ Turbojet และ Scramjet เครื่องยนต์นี้มีชื่อเรียกว่า Combined Cycle Engine โดยทำงานในลักษณะที่เครื่องบินใช้ Turbofan Engine ในการบินขึ้นเหมือนเครื่องบินทั่วๆไปและเร่งความเร็วได้ถึง3 มัคจากนั้นจึงเปลี่ยนเป็นใช้เครื่องยนต์ Scramjet เพื่อเข้าสู่โหมดความเร็วเหนือเสียงจนสามารถทำความเร็วได้ถึง6 มัคปัญหาที่2ก็คือการบินด้วยความเร็ว6 เท่าของความเร็วเสียงจะทำให้เกิดความร้อนที่ผิวเครื่องบินถึง 1,600 องศาจากแรงเสียดทานซึ่งเป็นความท้าทายในการจัดการกับความร้อนที่รุนแรงนี้ปัจจุบันวัสดุที่สามารถทนทานต่อความร้อนและความดันสูงเช่นนี้มีเพียงแค่วัสดุผสมเซรามิกไทเทเนียมและโลหะประกอบที่ใช้ในยานอวกาศและคาดว่าจะนำมาใช้ในการพัฒนา SR-72 เช่นกันจากสถานะการพัฒนาในปัจจุบันบริษัท Lockheed Martin ได้ทำการทดสอบยิงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศขณะบินที่ความเร็ว3 มัคโดยใช้เครื่องบินสกัดกั้น YF-12 ซึ่งเป็นเครื่องบินต้นแบบซึ่งเป็นเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่พัฒนามาจาก A-12 นอกจากนี้เครื่องยนต์ไฮบริดความเร็วเหนือเสียงได้รับการพัฒนาเสร็จสมบูรณ์ในปี 2017 และคาดว่าในปีนี้จะมีการทดสอบเครื่องต้นแบบของ SR-72 ที่ติดตั้งเครื่องยนต์เดี่ยวอย่างไรก็ตามการปรากฏตัวของอากาศยานไร้คนขับราคาต่ำแต่มีประสิทธิภาพสูงทำให้ยังไม่มีความแน่ชัดกับอาวุธยุทธศาสตร์ราคาแพงเช่นนี้จะสามารถพัฒนาและผลิตได้ตามแผนของ Lockheed Martin หรือไม่และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับอนาคตของ SR-72 ซึ่งเป็นทายาทของ SR-71 เครื่องบินในตำนานหรือไม่มันจะกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของเครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงหรือไม่เขียนแสดงความคิดเห็นที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องทุกช่องทางนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ